Це не тігри, вони воно їбаш, які там, блядь, що. สถานการณ์สู้รบในเมืองอัฟดิฟกากองทัพรัสเซียสามารถทำลายป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดทางใต้ของเมืองได้สำเร็จโดยกองทัพรัสเซียได้เข้าควบคุมใจกลางเมืองอัฟดิฟกาโดยกองพลน้อยที่ 55 ได้ปักธงรัสเซียเหนืออนุสรณ์สถานทหารโซเวียตที่ตั้งอยู่ใจกลางของเมืองเรียบร้อยแล้วล่าสุดนายพลโอเล็กซานเดอร์เซียสกีผู้บัญชาการกองทัพยูเครนออกแถลงการระบุว่าจากสถานการณ์โดยรอบๆของอัฟดิฟกาเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล้อมและรักษาชีวิตรวมถึงสุขภาพของทหารจึงตัดสินใจถอนหน่วยของเราออกจากเมืองและย้ายไปตั้งรับในแนวรบที่ดีกว่าเรากำลังดำเนินมาตรการเพื่อรักษาเสถียรภาพของสถานการณ์และรักษาจุดยืนของเราทั้งนี้การตัดสินใจดังกล่าวถือเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งแรกของผู้บัญชาการทหารคนใหม่ของยูเครนหลังจากที่เพิ่งได้รับแต่งตั้งเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์นี้ก่อนที่จะมีการประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นกองพลจู่โจมที่ 3 ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยจู่โจมทหารราบที่ถือว่าเป็นหน่วยรบชั้นยอดของยูเครนได้ถูกส่งตัวเข้าไปในเมืองนี้เพื่อช่วยเสริมกำลังทหารหวังเปลี่ยนสถานการณ์แต่ตอนนี้ได้เข้าไปหลบอยู่ในห้องใต้ดินของโรงงานถ่านโคกกำลังพลบางคนโพสต์ข้อความว่าถูกส่งเข้าไปตายชัดๆการต่อสู้ครั้งนี้เหมือนนรกฉากกระทัดของมาริอุโปลกำลังกลับมาอีกครั้งขณะที่การประกาศถอนกำลังครั้งนี้เป็นการประกาศในช่วงที่ยูเครนกำลังเผชิญปัญหาการขาดแคลนกระสุนอย่างรุนแรงซึ่งก็อาจจะเป็นการเสริมให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนยื่นการร้องขอความช่วยเหลือทางทหารที่เร่งด่วนจากชาติตะวันตกในการประชุมความมั่นคงที่กำลังจะมาถึงในวันถัดไปด้วยสำหรับการยึดเมืองอัฟดิฟกานั้นถือได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญในเป้าหมายของรัสเซียกับการควบคุม2เขตที่ประกอบกันเป็นภูมิภาคดอนบัสที่สมบูรณ์ซึ่งก็อาจจะทำให้ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียได้รับชัยชนะในสงครามด้วยโดยอัฟดิฟกานั้นต้องแบกรับแรงกดดันด้านรุกที่เพิ่มขึ้นจากกองกำลังรัสเซียมาโดยตลอดที่มีการสู้รบและเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมารัสเซียก็ได้เพิ่มการโจมตีมากยิ่งขึ้นจนยูเครนประสบกับความลำบากต่อเนื่องในขณะที่ความช่วยเหลือของทหารชาติตะวันตกที่มีความลังเลก็ได้เพิ่มความเหนื่อยล้าให้กับกองทหารยูเครนที่สู้รบมาเกือบ2 ปีเป็นอย่างมากสำหรับเมืองอัฟดิฟกาอยู่ห่างจากเมืองโดเนสไปทางเหนือเพียง20 กิโลเมตรนั่นหมายความว่ายูเครนสามารถโจมตีตัวเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่จำนวนมากได้ด้วยปืนใหญ่เพราะฉะนั้นรัสเซียจึงต้องการยึดเมืองนี้ให้ได้เป็นอย่างมากเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับประชากรที่ยังอยู่ในเมืองแต่การจะควบคุมเมืองแห่งนี้ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากอัฟดิฟกาถูกใช้เป็นป้อมปราการของเคียฟมานานหลายปีแนวรบด้านหน้าถูกเสริมด้วยกำแพงคอนกรีตทุ่นระเบิดสนามเปราะและกองกำลังที่มีประสบการณ์ในการรบจากข้อมูลของจูเลียนเลฟเคอร์นักข่าวของบลายบอกว่ากองทัพรัสเซียได้ตัดเส้นทางรถไฟบริเวณถนนชิสยาโควาที่เชื่อมต่อเมืองที่อยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนโดยรวมแล้วรัสเซียได้เข้าควบคุมตัวเมืองนี้ได้มากกว่า 20%การล่มสลายของอัฟดิฟกาใกล้เข้ามาทุกทีและเมื่อการต่อสู้บนท้องถนนทวีความรุนแรงมากขึ้นอัตราส่วนของการสูญเสียของกองทัพยูเครนที่ถูกล้อมก็ทวีมากขึ้นเช่นกันเริฟเคอร์เรียกการสู้รบที่นี่ว่าบักมุด2ก่อนหน้านี้ BBC รายงานว่าเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวออกมาเตือนว่าเมืองอัฟดิฟกาซึ่งเป็นเมืองใหญ่ในแคว้นโดเนสทางภาคตะวันออกของยูเครนเสี่ยงที่จะถูกกองทัพรัสเซียยึดเร็วนี้สืบเนื่องมาจากการที่ทหารยูเครนขาดแคลนเครื่องกระสุนในการสู้รบจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวอ้างถึงสถานการณ์ของยูเครนที่กำลังขาดแคลนกระสุนอย่างหนักโดยบอกว่าอัฟดิฟกาเสี่ยงที่จะตกไปอยู่ในการควบคุมของรัสเซียเมืองแห่งนี้แม้จะอยู่ในสภาพเสียหายยับเยินจากผลของสงครามแต่ก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเนื่องจากเป็นประตูไปสู่เมืองโดเนสเมืองอุตสาหกรรมทางภาคตะวันออกซึ่งถูกกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนยูเครนตะวันออกบุกยึดไว้ในปี 2014 ต่อมาถูกมอสโกประกาศผนวกเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของรัสเซียขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนก็ประกาศว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องชีวิตพลเมืองยูเครนไว้ให้ได้มากที่สุดเคอร์บี้ระบุในงานแถลงข่าวที่ทำเนียบขาวเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าสาเหตุที่อัฟดิฟกาแตกพ่ายก็เนื่องจากทหารยูเครนในพื้นที่เหลือกระสุนปืนใหญ่น้อยลงทุกทีรัสเซียส่งกองกำลังทหารเกณฑ์เข้าไปโจมตีฐานที่มั่นของยูเครนอย่างต่อเนื่องและเพราะสภาคองเกรสยังไม่ผ่านกฎหมายงบประมาณเสริม
เราจึงไม่สามารถส่งเครื่องกระสุนที่พวกเขาจำเป็นต้องใช้อย่างยิ่งในการต่อต้านกองทัพรัสเซียเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาวุฒิสภาสหรัฐก็ได้อนุมัติแพ็กเกจงบประมาณช่วยเหลือต่างๆเป็นมูลค่า 95,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งรวมถึงวงเงินราว 60,000 ล้านดอลลาร์ที่จะให้ยูเครนแต่ทว่าร่างกฎหมายนี้ยังต้องผ่านด่านสสริพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรที่คัดค้านการจ่ายเงินช่วยเหลือยูเครนไปให้ได้เสียก่อนทั้งนี้ยูเครนจำเป็นต้องพึ่งพาอาวุธจากสหรัฐและชาติพันธมิตรตะวันตกเพื่อให้สามารถทำสงครามต่อต้านการบุกของรัสเซียซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจที่มีแสนยานุภาพเหนือกว่าในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นในด้านกำลังพลหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆด้านเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ก็ได้ออกมาเตือนก่อนหน้านี้เช่นกันว่าการที่สหรัฐยังคงล้มเหลวในการอนุมัติงบช่วยเหลือยูเครนก้อนใหม่เริ่มที่จะส่งผลกระทบต่อทิศทางของสงครามแล้ว